สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กใบเตยค่ะสูตรบัตเตอร์เค้กใบเตยเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริมไม่ใส่สีไม่ใส่นมเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกมาทำน้ำใบเตยก่อนค่ะใช้ใบเตยประมาณ 4-5 ใบตัดเป็นชิ้นเล็กค่ะจากนั้นใส่ดอกอัญชันค่ะประมาณ 4-5 ดอกนำไปใส่เครื่องปั่นค่ะแล้วก็ใส่น้ำเปล่า150 ml จากนั้นปั่นน้ำใบเตยและดอกอัญชันแจ็คใส่ดอกอัญชันเพื่อให้น้ำใบเตยมีสีเขียวเข้มนะคะโดยที่เราไม่ต้องผสมสีเขียวเพิ่มค่ะเมื่อปั่นจนละเอียดแล้วก็นำไปกรองผ่านผ้าขาวบางค่ะบีบคั้นเอาแต่น้ำค่ะเราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นสีเขียวเข้มแบบนี้ค่ะต่อไปจะนำน้ำใบเตยที่ได้30 กรัมผสมกับน้ำกะทิค่ะหรือใครจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะคะจะใช้เป็นกะทิกล่องค่ะต่อไปเราก็มาผสมแป้งเตรียมไว้ค่ะใส่ผงฟูลงไปในแป้งเค้กจากนั้นร่อนแป้งเค้ก1 รอบค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาเปิดเตาวอร์มไฟจะอบด้วยอุณหภูมิ180 องศาก็จะวอร์มเตาไว้ที่190 องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็มาตีส่วนผสมเลยค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะเป็นเนยสดที่มีความเย็นมีความอ่อนตัวเล็กน้อยสามารถกดได้แบบในคลิปค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปค่ะถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้วค่ะจากนั้นตีส่วนผสมค่ะไล่จากความเร็วระดับต่ำไปจนถึงความเร็วระดับสูงจากตีประมาณ1 นาทีจากนั้นหยุดเครื่องและปาดโถค่ะปาดให้ถึงก้นโถนะคะปาดรอบๆแล้วก็ก้นโถค่ะจากนั้นเปิดเครื่องและตีส่วนผสมต่อจนกระทั่งเนยและน้ำตาลเข้ากันดีมีลักษณะเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนแบบนี้ใช้เวลาประมาณ2 นาทีค่ะจากนั้นก็ให้หยุดเครื่องและปาดโถค่ะเมื่อปาดโถเสร็จแล้วต่อไปเราจะใส่ไข่ค่ะเปิดเครื่องด้วยความเร็วระดับปานกลางใส่ไข่ลงไปทีละ1 ฟองค่ะจะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์ 2นะคะจำนวน4 ฟองค่ะจากนั้นตีจนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ต่อไปจนกระทั่งไข่หมดค่ะเมื่อใส่ไข่ครบ4 ฟองและตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะเสร็จแล้วเราจะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางอีก1 นาทีเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะเมื่อครบ1 นาทีก็ให้หยุดเครื่องและปาดโถค่ะต่อไปเราจะมาใส่แป้งสลับกับกะทิใบเตยค่ะโดยใส่แป้งลงไปก่อน1/3ค่ะจากนั้นตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันจะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะจะเห็นว่าจะมีแป้งเกาะอยู่ด้านข้างนะคะให้เราปาดแป้งลงมาค่ะจากนั้นเปิดเครื่องระดับความเร็วต่ำเหมือนเดิมค่ะใส่น้ำกะทิใบเตยลงไปครึ่งหนึ่งค่ะจากนั้นตีต่อให้เข้ากันเมื่อตีเข้ากันดีจะใส่แป้งครั้งที่2ค่ะประมาณ1/3นะคะแล้วก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะเมื่อตีต่อจนเข้ากันดีก็จะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะปาดแป้งที่เกาะด้านข้างและด้านล่างนะคะปาดให้ถึงก้นโถนะคะเนื่องจากอาจจะมีแป้งที่ติดอยู่ด้านล่างค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำเหมือนเดิมใส่น้ำกะทิใบเตยที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำตีจนเข้ากันดี
จะหยุดเครื่องค่ะ แล้วก็ปาดโถอีกครั้งหนึ่งปาดรอบๆแล้วก็ก้นโถนะคะ จากนั้นใส่แป้งที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีต่อให้เข้ากันด้วยความเร็วต่ำเมื่อตีจนเริ่มเข้ากันดีแจ็คก็จะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะปาดให้ทั่วนะคะด้านข้างแล้วก็ด้านล่างค่ะจากนั้นค่ะแจ็คเปิดสปีดความเร็วกลางตีเป็นเวลา2 นาทีเมื่อครบ2 นาทีแจ็คปรับความเร็วลดลงมาเป็นความเร็วต่ำตี1 นาทีแล้วก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะส่วนผสมที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็นำไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะขนาด 8.5 คูณ 4.5 สูง 2 นิ้วค่ะทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ค่ะวางกระดาษรองอบลงไปแล้วก็เทส่วนผสมลงไปค่ะใส่ส่วนผสมลงไปในปริมาณ3/4ของพิมพ์ค่ะจากนั้นใช้ไม้สะอาดคนเพื่อไล่อากาศแล้วก็เคาะเบาๆกับโต๊ะเพื่อไล่อากาศอีกครั้งค่ะสูตรนี้จะใส่พิมพ์ไม่หมดนะคะสามารถใส่ถ้วยฟอยล์เล็กๆได้อีก2 ถ้วยค่ะเสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180 องศาไฟบนล่างใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 50-55 นาทีค่ะส่วนในถ้วยฟอยล์เล็กเขาจะสุกก่อนนะคะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30 นาทีค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกมาพักไว้บนตะแกรงแล้วก็รอให้เย็นค่ะวิธีเช็คสุกก็ใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ